5 อาการบ่งบอกต้องรีบสำรวจตัวเองด่วน 1. มีตุ่มไขมันเล็กๆบริเวณหลังแขนลำตัวก้นต้นขาเป็นตุ่มผื่นลักษณะสีเหลืองขนาด 1-3 มิลลิเมตรฐานเป็นผื่นสีแดง 2. ปุ่มนูนสีเหลืองที่หนังตาหรือรอบดวงตา 3. ตุ่มนูนที่เอ็นจะมีขนาดใหญ่นุ่มกดไม่เจ็บจะพบที่ข้อศอกและเข่า 4. มีผื่นลักษณะสีเหลืองออกส้มตามรายฝ่ามือ 5. อาการจุกเสียดบริเวณลิ้นปี่และบริเวณชายโครงด้านขวาทั้ง 5 อาการเหล่านี้อาจจะบ่งบอกถึงท่านอาจมีอาการแสดงของโรคไตรกลีเซอไรด์สูงนั่นเองนะคะคุณผู้หญิงคะยังมีไขมันในเลือดอีกชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและสุขภาพของเรานั่นก็คือไตรกลีเซอไรด์ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจแค่นั้นยังไม่พอผู้หญิงที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมอีกด้วยนะคะระดับไตรกลีเซอไรด์ที่สูงมากๆอาจจะทำให้เกิดโรคตับอ่อนอักเสบได้ในผู้หญิงระดับไตรกลีเซอไรด์ที่สูงทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมสูงขึ้นด้วยเพราะไตรกลีเซอไรด์ที่สูงจะไปกระตุ้นให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ไหลเวียนอยู่สูงขึ้นด้วยซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเป็นมะเร็งเต้านมนั่นเองระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดปกติไม่ควรเกิน150มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรและถ้าพบว่าสูงมากกว่า200มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรควรควบคุมโดยการคุมอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลอาหารที่มีไขมันมากและงดสูบบุหรี่รวมถึงลดการบริโภคแอลกอฮอล์ทุกประเภทและถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากลดความเสี่ยงกับการมีไตรกลีเซอไรด์สูงก็ควรปรับไลฟ์สไตล์และดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีอยู่เสมอนะคะหลายๆคนอาจจะกลัวว่าไขมันจะทำให้เสียหุ่นสวยแต่เอาเข้าจริงแล้วไขมันร้ายอย่างไตรกลีเซอไรด์มีพิษสงร้ายกาจที่น่ากลัวมากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะจะได้ห่างไกลโรคสนับสนุนโดยกาแฟสมุนไพรพีมคอฟฟี่มีผลช่วยในเรื่องการปรับสมดุลในร่างกายบรรเทาอาการไมเกรนขับถ่ายง่ายขึ้นร่างกายสดชื่นบำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงโลหิตเสริมสร้างมวลกระดูกมีสารอาหารช่วยดูแลสุขภาพคุณในทุกๆวันจริงๆแล้วคุณก็ไม่เพียงแค่ดื่มกาแฟที่มีคุณภาพแต่คุณกำลังดื่มสมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพทุกๆวันเพราะในพีมคอฟฟี่มีตัวสมุนไพรซึ่งได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์ทั่วโลกว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรปกติคุณก็ดื่มกาแฟอยู่แล้วดีกว่าไหมคะถ้าคุณดื่มแล้วคุณได้ดูแลสุขภาพของคุณเองและได้ร่วมทำธุรกิจกาแฟที่ยั่งยืนวันนี้ Healthy 30 Plus ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆทุกสัปดาห์นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ